กี้ผมสั่งโกโปรใหม่มาโกโปร11เดี๋ยวเราไปปะกันในช่องยูทูบของผมโกโปร11ฮีโร่โกโปรฮีโร่โกโปรฮีโร่11 Black ไปปะกันในช่องยูทูบของผมสั่งตะกี้ละคลิปต่อไปนี่รีวิวให้พอจะเป็นจะได้นี่ตื่นเต้นเกินครับสวัสดีพี่ๆนาน้องๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมคุณหนุ่มคนเก่าคนเดิมกับช่องคุณหนุ่มสว่างหาหินวันนี้จะพาผู้คนมาพอเบ็ดโฟมที่ผมใส่ไว้ตอนตอนตะกี้ผมมาพอมีผลงานเหมือนกันได้ปลาเย็นว่าปลาไหล2 ตัวแล้วก็ปลาหลีมว่าปลาช่อน2 ตัวแล้วก็ปลาก้างแหม2 ตัวเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปดูผลงานเขาดีกว่าสำหรับค่ำนี้ตอนนี้ฟ้าห้องขนาดตอนนี้เวลาน่าจะประมาณ5 โมงแล้วไปผมใส่เบสโฟมได้ประมาณน่าจะประมาณ20 อันไปเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าตามผมมานับพองทีละหลังว่าจะได้ผลกี่แต้มไปตามผมมาเลยครับไปตามผมมาเลยตามพองขนาดละตอนนี้5 โมงจะฟังเก็บตกก่อนผมจะตกไปตามผมมาเลยแรกโอ้เรียบร้อยโอ้โหตักก็ตายแล้วนี่หลังแรกตักก็ใส่งามๆเลยนี่เบ็ดโฟมผมนี่ยาวน่าจะประมาณ1 เมตรอ่ะผมแปลงมาไว้ผมแปลงไว้นักอยู่ไปเดี๋ยวผมจะม้วนใส่กระเป๋าไปก่อนเดี๋ยวจะฟังเก็บปลามันเหาะเดี๋ยวผมจะตกแล้วกว่านี่แต้มที่1ไปใส่กระเป๋ามาดูหลังที่ 2หาที่ 2เป็นไรเนี่ย2 กับ 3นี่เดียวกันตัว2แล้วโอ้หลังที่ 2นี่ประตูเดี๋ยวก่อนตอนที่ 3ผมทางตัวละมันก็จะโดนหัว2 3หลังที่ 3ใส่งามๆเลยผมเก็บมาครับไปดูหลังต่อไปไปครับอย่างที่เราผมจับมาได้แล้วไปลุ้นต่อกันลุ้นกันต่อไปเรื่อยๆของเราไปนี้ลุ้นกันนี่แล้วก็แต้มที่ตะเลยหมดในแต้มที่ 3เก็บใส่กระเป๋าไว้ไปดูกันต่อดีกว่าทางห้องละเดี๋ยวผมตกไปนี่หลังนี้มาดูเก็บป่ะขึ้นที่เก็บง่ายๆวนกับโค้งเลยอ่ะมันต้องเอากองไว้หลังเนี้ยไปดูกันต่อครับของห่วงแฮมโอ้กระเป๋าสักก่อนกระเป๋าชี้แปะตกเรื่องกระเป๋าเก่าขนาดไปดูก่อนป่ะไปยืดตัวโอ้เราจะไปเบนฮักคุณผู้ชมโอ้โหผมมัน
น่าจะไปเยือนเพราะว่าปลาลอยเนี่ยนี่เดี๋ยวผมเก็บก่อนโอ้ได้ไปดูกันต่อครับเอาเข้าไปนี่ผมใส่มาในหูกับเย็นเลยโอ้นี่ใส่ไปในหูเนี่ยมันมีตัวเขียวผมได้แต่เจ้าได้นี่ได้หมกใส่แต่เจ้าได้นี่ตัวนึงหลังนี้มันมีตัวเก็บก่อนไปดูเราเข้าไปยิงน้ำปุ้งเดี๋ยวเราจะลุยน้ำไปก่อนเข้าไปในนี้เอากระเป๋ามาเป็นเรื่องละนี่ลองต่อไปได้แต้มหนึ่งเก็บใส่กระเป๋าอย่างเดียวปลานี่ออกมาแอวคุณผู้ชมกระเป๋าผมเป็นเรื่องอะไปลองตรงนี้ลองต่อไปก็ไม่ได้ใส่ที่หูบะหมี่ตัวกินไม่มีตัวกินแล้วเข้าไปเยอะนี่ใส่ที่หูเหมือนกันให้กับปากกัง2 ตัว 3 ตัวดูกันต่อครับแล้วนี่ก็ใส่หูบะหมี่ตัวกินไปลองเข้าไปครับหลังต่อไปผมก็ใส่ที่หูบะหมี่ตัวกินนะครับคิดว่าเหยื่อยังมีมันเก่าอยู่ไปคุณลองเข้าไปอันนี้มันก็ว่าจะมีตัวดึงอยู่เราไปแทะโอ้มีตัวดึงแต่บัดติดไปเดี๋ยวต่อครับเข้าไปใส่ในหูก็มันมีตัวกินหูเก่าของหูใหม่ผมก็บอกหูเหมือนกันวางออกอย่างนี้มันมีตัวกินไปดูลองเข้าไปตรงนี้แน่มีตัวดึงมีตัวดึงเจ๊บัดติดเป็นเรื่องมาเป็นเรื่องไปเรียนกันต่อครับอยู่ที่นี่2 หลังหลังนี้กินแต่บัดติดนี่ลองเข้าไปใกล้ๆแบบนี้โอ้ปลาออกไปอยู่นี่หลังนี้บักกินโอ้ต้องไปครับไปสักที่หูกับบะหมี่ตัวดึงสักที่หูมีตัวดึงเหยื่อยังมีเหมือนกันไปดูต่อครับอย่างนี้ไปที่โล่งๆมีตัวดึงดูดูเป็นไงแล้วก่อนไปที่โล่งๆได้เดี๋ยวกันมีได้ปูตัวนึงนี่ได้ปูตัวนึงใส่กระเป๋าให้ออกแดดเลยกระเป๋าละปูตัวนึงนี่ปั่นใส่น้อยใส่หัวไม่มือไปดูกันต่อครับไปทำ
ที่หลังละโอ้ยไปออกมาเลยปุ๊บมาตามผมมาครับนี่ไม่โดนครับไปดูต่อที่หลังละปูหายเอานี่ปูหายนี่ปูหายตัวก็ใส่ในนี้ใส่ในนี้เป็นยังไงปุ๊บโอ้โหท่อนใหญ่ท่อนใหญ่ท่อนใหญ่อันไหนกูออกไปเลยกันฮะนี่ปลาช่อนเพิ่มปลาดินใส่งามๆเลยตัวนี้เอามาเทียบนี่ใส่งามๆเลยปิดใส่งามๆเลยว้าวใส่กระเป๋ามาดูใกล้ๆนี่ว้ายได้เลยใช่ไหมโอ้ใส่งามตีก่อนไปไม่แล้วฝนตกแล้วฟังกันนั่นแหละนี่ฝั่งที่กระดาษแต้มที่กระดาษระบุแล้วนี่ปลาลิมไซงามๆเลยนี่เห็ดโฟมนี่ใส่กระเป๋าวะออกไปหมดเลยผู้ป่าป้าได้เงินให้ประมาณ2 หลังโอ้ออกมาโอ้กระเป๋าผมเป็นเรื่องละออกมาติ๊กเดิน2 หลังมาอยู่อันนี้ออกไปเลยนี่หมานี่ก็ยังมาอยู่นี่โอ้ฝนตกแล้วคุณกระเป๋ามาโอ้ใจเบ็ดเสร็จพอดีแล้วฝนกระตกโอ้โหบอกไว้เพี้ยฝนหมดเลยเนี่ยนะเข้ามาสรุปผลงานเขาดีกว่าเบ็ดผมน่าจะประมาณ20 หลังนี่ละจะได้ผลงานที่ตัวเดี๋ยวเข้ามาสรุปผลงานเขาดีกว่ามาเบ็ดผมแต้มที่1ง่ายที่สุดละตัวนี้1 แต้มเดี๋ยวผมเอาวางแล้วกันเนาะ1 แต้มตัวที่กำหัวทีเดียวเลยนี่ฮะลูกมันปุ๊บแต้มแล้วเนาะแต้มที่2 2 แต้ม2 แต้มลุ้นแต้มต่อไปนี่ครับ3 แต้มว่าแต้มที่3นั่นแหละตามต่อไปแต้มที่4แต้มที่3 แต้มมาปลาลิมมูลเลยนี่ผักกังไซใหญ่ขนาดเลยแต้มที่4มาดูพวกคนดูวะแต้มที่4ไปนี่แต้มที่5เนี่ยเสียดายหลังนี้แล้วเนี่ยถ้าเป็นปลาเหียนเนี่ยเอาเบ็ดพักเลยหรือว่าขอเบ็ดเก่ากับโบฮูเนี่ยถ้าดอยตัวนี้โอ้ยถ้าอยากบ่หน่อยหรือว่าบ่หน่อยโบฮูนี่บ่มีตัว
แต้มต่อไปฝนเนาะฝนแต้มต่อไปนี่ติดกับก้างฝั่งมือนี่แต้มที่แค่นี้ฮะค่อยแต้มที่ฮะตากล้องใส่งานนี่ก่อนนี่แต้มที่หกปลายลิงใส่งามปลายลิงก็ปลายช่อนละแต้มที่หกมาได้ปลาลอยสักตัวแล้วก็ปลายเย็นละแต้มที่เท่าไหร่แต้มที่หกเนาะเนี่ยแต้มหกห้องปลาลิ้มฮะตาทอยห้องปลาช่อนบ้านคุณผู้ชมห้องอะไรเมนโบของตัวนี้นี่ปลาลิ้มบ้านผมห้องปลาลิ้มฮะตาทอยห้องปลาช่อนไปเดี๋ยวต่อแต้มที่หกมีก่อนมีเห็นแต้มอยู่กันมีอยู่แต้มที่เจ็ดแต้มที่เจ็ดตายเมื่อละหรือขาวละจุดปูมผมสีดำหมดละแต้มที่เจ็ดหมดละเจ็ดแต้มเดี๋ยวผมจะกำให้พอเจ็ดแต้มเน้นๆเลยตัวมีอันนึงเดี๋ยวมัดก่อนเจ็ดแต้มแม่ตอนผมมาใส่ได้อยู่ปลาเยียนสองตัวแล้วก็ปลากล้องสองตัวปลายิงสองตัวไซส์น้อยๆโอ้โหโตเป็นเนื้อโอ้โตแล้วเข้าไปตาแสบขนาดเลยมาดูผลงานเอาเต็มตาเลยเดี๋ยวผมมัดปลาหลิงแล้วก็ช่อนตรงนั้นด้วยจะได้กำง่ายๆหน่อยนี่ไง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 โอ้เต็มไม้เต็มมือพวกปุ่มนะใช่ป่านี่ผลงานของเราโอ้ยผลงานใบงานของเราเลยงานจริงนี่ไงนี่ผลงานเม็ดโฟมน่าจะประมาณ3 วันก็มาถึงรู้1 2 3 4 5ผลงานเบ็ดโฟมได้กันอยู่1 2 3 4 5 6ได้7ตัวตากล้างกับปลาลีใส่งานมาทั้งนั้นเลยสำหรับใครที่ชอบคลิปสุบ้างจริงผมคลิปนี้ขอฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยช่องคุณสุบ้างหากินเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปและหอยป้าจะมาในคลิปต่อไปแล้วผมจะปลาไปสุบ้างหากินอีกยังหรือว่าปลาไปที่ไหนแต่พี่ผมสั่งโกโปรใหม่มาโกโปร11เดี๋ยวเราไปปะกันในช่องยูทูบของผมโกโปร11ฮีโร่โกโปรฮีโร่โกโปรฮีโร่11แบล็คไปปะกันในช่องยูทูบของผมสั่งตะกี้ละคลิปต่อไปนี่รีวิวให้พอจะเป็นจะได้นี่ตื่นเต้นเกินสั่งตะกี้นี่ปลาหลิมแล้วปลาช่อนใส่งามปลาหลิมแล้วปลาช่อนแล้วกับปลาก้างบ้านคุณผู้ชมห้องเนี่ยปลาก้างเนี่ยบอกผมตัวปลาหลิมแฮมถ้าใส่ห้องปลาช่อนไปพี่มาดีกว่าโฟโต้หนาวแล้วไปเจอกันคลิปต่อไปไป